ได้เข้ามาในอาณาเขตของแม่มดใบไม้แห่งยุคสายแกจะต้องตายตามหัวแกไปเตรียมตัวตายซะเถอะแกตายแล้วฮ่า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 โอ้พระเจ้าผู้กล้าของหมู่บ้านเรา ได้เสียท่าแม่มดร้ายแห่งกรุงไทยแล้ว เราจะต้องหาผู้กล้าคนใหม่ เพื่อมาปราบแม่มดชั่ว ซึ่งจริงๆเป็นบอสด่านแรก คุณจะกล้ามาเป็นผู้กล้าคนต่อไปหรือไม่